ฟนเคยเจ้าชู้หรือนอกใจหรือมีกิ๊กไหมเขาเคยค่ะอัชชุมา สวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาก็จะมาทำ Q&A ที่ทุกคนถามถึงมานานแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำสักทีนะคะวันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้มากที่สุดนั่นก็คือมาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกนะคะเป็นคำถามที่เกือบทุกคลิปอะจะต้องมีค่ะคือพี่ชื่อน้ำหนึ่งหรือแหนมเนืองไม่ใช่ทำไมเรียกทัชชี่ว่าบี้เพราะว่ามันก่อนหน้าผมเหมือนพี่บี้เดอะสกาแล้วครับไม่ใช่ครับเสิร์ชเทียบดูไม่ใช่เนื่องจากว่าทัชชี่นะคะเมื่อก่อนอะชื่อบี้แล้วก็แบบอยากรู้สึกเซ็กซี่ขึ้นอะก็เลยเปลี่ยนเป็นทัชที่แปลว่าสัมผัสค่ะแล้วมันคล้องจองกับว่าบี้ตรงไหนวะเนี่ยตอนแรกชื่อบี้แล้วแกก็แบบอยากเซ็กซี่ไงอยากได้ก็เลยแบบทัชมีอะไรก็ไม่รู้ติ๊งต้องที่หายเนี่ยจริงๆแล้วนะคะที่เขาเรียกแทว่าบี้เพราะว่ามันมาจากเบฟที่แปลว่าที่รักนั่นเองเราก็เลยเรียกกันว่าเบบี้แล้วรู้สึกว่าแบบมันดูแบ๊วไปแล้วก็เลยย่อมาเป็นคำว่าบี้คำเดียวจริงไปดิจริงๆแล้วแกชอบฟังเพลงของ Justin Bieber You know you love me I know you care ทุกคนถ้าเชื่อ Just tell me never and I'll be there นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเรียกกันว่าบี้เพราะมันมาจากเบบี้หรือเบฟข้อต่อมานะคะทำไมพี่ทัศน์ถึงหวงเวลาอาจุมาแต่งตัวเซ็กซี่ถามค่ะและอาจุมารู้สึกยังไงแฟนหวงจริงๆผมก็ไม่ได้ห่วงครับผมแค่โดนอาจุมาจ้างมาเพื่อทำตัวมันห่วงจะได้แบบว่าคนอื่นจะได้ดูอิจฉาอาจุมาเฉยครับอาจุมาบอกแค่นี้โอเคเขาแต่งตัวเซ็กซี่ได้เลยนะไม่เขาจะใส่เกียร์เสียเนี่ยอาจุมาและคำถามต่อมานะคะที่ถามว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงเขารู้สึกว่ามันเยอะและเล่นเขารู้สึกว่ามันน่ารำคาญและเล่นเขารู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่มีแฟนแบบนี้อันไหนคือความจริงทุกคนน่าจะรู้รู้ป่ะตั้งแต่ที่เขาเนี่ยคบกับทันแรกๆนะคะทันเป็นคนที่ขี้หวงมากแล้วเขาแกไปเห็นขี้ฉันตั้งแต่ปีแรกเลยเหรอใช่แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวนานๆไปอะความหวงของทันมันก็จะลดลงมาเองแหละสรุปว่ามากขึ้นเรื่อยๆเว้ยเขาก็งงมากทำไมแกต้องหวงฉันมากขึ้นเรื่อยๆเลยอะน่ากลัวมากข้อต่อมานะคะเป็นคำถามที่ฮิตมากเพลงผมฮิตไม่ใช่เพลงผมโนสวีทครับเป็นโนสวีทโอปป้าทัชชี่ออกซิงเกิลใหม่ชื่อเพลง No Sweet คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่เขาไม่รู้จะตอบยังไงอะทุกคนถามว่าพี่อาจุมาปากเหม็นจริงไหมเขาเนี่ยเป็นคนที่ปากหอมมากแต่ทัชชี่ชอบแกล้งไงก็เลยแกล้งว่าเขาปากเหม็นเพราะว่าเขาปากหอมกว่ามันจะมาเป็นที่ปากเหม็นจริงๆตั้งแต่กำเนิดนะครับไม่ว่าใครที่อยู่ใกล้ก็จะพูดกันเป็นเสียงกันว่าเหม็นปากคือบางคนไม่กล้าพูดไม่จริงเลยไม่จริงตอนที่เพื่อนคุยกับแกดิแต่นั่งคุยอย่างเงี้ยสภาพเพื่อนจะแบบเหรอพัดอะไรหรอไม่มีทุกคนไม่จริงเว้ยจบเปลี่ยนข้อพี่ชอบตัวการ์ตูนตัวไหนมากที่สุดแน่นอนค่ะเขาจะชอบตัวไหนไม่ได้เลยนอกจากเจ้าหญิงดิสนีย์อินเสิร์ตเอาชุดแล้วก็หมวกมงกุฎมาเลยทุกคนไม่อินเสิร์ตเจ้าชายอินเสิร์ตตัดภาพกูออกไปจากเฟรมทีทำไมถึงชอบเจ้าหญิงดิสนีย์เพราะว่าเขามีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยฉันมีความฝันและฉันเขาอยากเป็นเจ้าหญิงเขาอยากเป็นเจ้าหญิงมากเลยตอนเด็กเขาฝันว่าจะแบบมีแฟนเป็นเจ้าชายอ่ะจะได้เป็นเจ้าหญิงอยู่ในวังสวยๆอ่ะแต่ปรากฏว่าในชีวิตจริงนั้นข้อต่อมานะคะมีคนถามเข้ามาว่าเคยอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองไหมถ้าอยากมีธุรกิจอะไรจริงๆนะครับทุกคนธุรกิจของผมอะจะทำได้ประมาณมัธยมต้นนะครับเป็นไงขยันไหมทำงานตั้งแต่เด็กทำอะไรเขาถามฉันไม่ทำแกธุรกิจฉันก็จะแค่ว่าเดี๋ยวจะบอกอีกผมมันจะยืนรออยู่ตรงป้ายรถเมล์ครับแล้วรอมีรถมาก็ไปถามว่าเที่ยวไหมครับเขาถาม
เท่าไหร่คะ500ครับเข้ามาเลยค่ะ จะบอกว่าเขากับทัศน์เนี่ยมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะ ก็คือแบรนด์เพียนั่นเองนะคะเป็นกระเป๋าที่เราเนี่ยร้อนวิชาค่ะ เพราะว่าเราเรียนมาทางสาย Luxury Brand Management ที่ลอนดอนนะคะเราก็เลยมาทำแบรนด์นี้ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะมีคอลเลคชันใหม่แล้วด้วยติดตามกันได้นะคะ บอกเลยว่าขายดีมากนะครับทุกคนเปิดขายวันแรกปุ๊บวันที่2ขายหมดเลยคนจองตอนนี้จองเว็บนี้เป็น100ชื่อแล้วนะเตรียมตัวใครที่จองชื่อไว้คุณได้ก่อน Beer, the brand new bag decided in Thailand. It tastes Swedish, my heart makers and craftsmanship. The body is dumb dry. In the meantime, the strap is chamois leather. ข้อต่อมานะคะเป็นคำถามที่คิดว่าทุกคนคงอยากรู้มากๆเลยอะแฟนเคยเจ้าชู้หรือนอกใจหรือมีกิ๊กไหมก็ตั้งแต่ที่เขาคบกับทัศน์มานะคะจะบอกว่าทัศน์เนี่ยยังไม่เคยมีกิ๊กนะหรือว่าเขาเนี่ยยังไม่รู้ก็ไม่รู้ ผมเป็นคนเจ้าชู้ไม่รู้ตัวก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าชู้หรือไม่เราเล่นไม่เจ้าชู้ แล้วก็มีคนถามเข้ามาอีกว่าเขาเนี่ยเคยนอกใจแฟนไหมเขาเคยไหมเขาเคยค่ะ เคยก็บ้าแล้ว จำบ้ามันเคยนอกใจผมไอ้ไหลเดปาร์ช่วงแรกๆที่เลี้ยงเดปาร์นะมันไม่สนใจผมเลยสนใจแต่หมาแล้วก็หมาถือว่าได้หมาข้าวผมไม่เคยเลี้ยงเลยเลี้ยงข้าวเดปาร์ทุกวัน อะไรของมันหึงหมาทำไมถึงจะอ้วนคะ ตอนนี้หนูผอมมากอยากอ้วนแบบเพื่อนบ้าง น้องมาถามคนอ้วนได้ยังไงน้องถามผิดคนแล้วค่ะ น้องไม่ต้องไปถามคนที่แบบผอมๆที่เขาแบบว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ ส่วนเขาเนี่ยเป็นคนที่กินนิดหน่อยก็อ้วนแล้วอะน้ำหนักขึ้นแบบ คือถ้าเกิดผอมอะปัญหาเรื่องผอมอะมันไม่ใช่เรื่องที่ซีเรียสเท่าคนอ้วนนะคืออย่างเรากำลังเรียกว่ากลางๆเลยถ้าอ้วนแบบอ้วนจริงๆแล้วอ้วนแบบไม่อยู่แล้วอะค่อนข้างใช้ชีวิตลำบากนะเสื้อเงี้ยจะใส่ยังไงหายากอยู่นะเรื่องสุขภาพอีกก็ต้องมาคอยลดคนที่อ้วนอยู่แล้วมันลดอะครับมันยากนะ ใช่เพราะว่าคนอ้วนนะคะมันมีหลายแบบมากเลยค่ะเวลาเราอ้วนเราออกอะไรเขาเนี่ยออกแก้มแล้วก็พุงแล้วก็ต้นขานะคะทัชเชีย ออกจู เปลี่ยนนี่มีข้อหนึ่งเว้ยเป็นคำถามที่แบบเขาก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะทำไมพี่ทัศน์ถึงชอบเรียกพี่ว่าอีกหนึ่งทุกคนคำถามนี้ตอบง่ายมากเลยเพราะทัชชี่มันเป็นคนที่แบบหยาบคายเป็นคนหยาบคายไงพูดจาไม่เพราะไม่เรียกคนอื่นว่าอีไม่มีมารยาท มึงปีหนึ่ง เขายังไม่เคยเรียกทัศน์อย่างนั้นเลยนะอีทัศน์ แม่ไม่เคยเรียกกูเลย ถ้าโควิดหายจะไปที่ไหนเป็นที่แรกตั้งแต่ช่วงโควิดมันทำให้เขารู้เลยว่าคนเราอ่ะต้องไปเที่ยวบ้างอ่ะมันมีความคิดนี้เข้ามาในหัวเว้ยว่าเฮ้ยถ้าโควิดมันไม่หายไปเลยล่ะมันอยู่ไปตลอดเลยจะทำยังไงสิ่งแรกที่เขาเสียดายคือเสียดายที่2 ปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะคะเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยหมดโควิดเนี้ยเราจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศค่ะแล้วประเทศแรกที่เขาจะไปนั่นก็คือสวิตเซอร์แลนด์ตอนดอกไม้บานเป็นความฝันของเขามากเขาอยากไปมาก ไปคนเดียวไม่ต้องมาลากฉันไป แค่หลังอยากไปไหน คือถ้าเกิดหมดช่วงโควิดนะครับสิ่งที่ผมคิดไว้นะที่ผมอยากจะทำจริงๆครับอยู่ประเทศไทยช่วยฟื้นฟูประเทศต่อไปครับ ตอบเขาเร็วให้ทุกคน ข้อสุดท้ายแล้วทำไมชอบเรียกตัวเองว่าเขามันแปลกเหรออันนี้เขาเรียกตัวเองว่าเขาอะคนอื่นเขาไม่เรียกกันเหรอซึ่งคนเราอะทุกคนมันจะเรียกตัวเองได้2อย่างคือเรากับเขา กูมึงตอนแรกขอโทษไม่คือมันแล้วแต่ความชินของคนแหละว่าปกติตอนเราอยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนแล้วเราพูดยังไงอย่างแกชอบพูดว่าเขาไง แล้วแก เดียน พี่ดี เดียนอยู่กับเพื่อนเจอเพื่อนไอ้สวัสดีเพื่อนวันนี้เดียนว่าเดียนจะกินสเต็กอะเดียนจะกินสเต็กกับเพื่อนบ้า ไม่เคยเห็นแกพูดแบบนี้เลยทัชชี่นะคะก็มีคำติดปากเหมือนกันค่ะที่เวลาเรียกตัวเองมันอะชอบเรียกตัวเองว่าข้าวกับเองแกหลุดมาจากยุคไหน ตำรวจที่คุยกับเพื่อนรู้สึกว่าฆ่าเองมันรู้สึกแบบว่าไม่อยากแล้วก็แบบไม่ได้เพราะเกินไปเหมือนหน้าคุณผมนายฉันอะไรเงี้ยมัน อ๋อมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ทางการเกินไปรู้สึกเป็นกันเองมากขึ้น กลางระหว่างกูมึงกับคุณฉัน นั่นแหละทุกคนก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ติด
ปากนะคะคำว่าเขาเวลาใช้แทนเรียกตัวเองนะคะมันก็เลยชินบางคนเนี่ยอาจจะชินในการเรียกตัวเองเป็นชื่อก็ได้อย่างเช่นน้ำหนึ่งว่านะน้ำหนึ่งอยากกินช็อกโกแลตอะ จริงๆฉันติดคำว่าหนู ไปแล้วช่างมันไปไม่อยากเป็นหนูเป็นอะไรก็ช่างมันอีแอ๊ก นี่นะคะก็เป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยส่งเข้ามาค่ะถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยอยากจะถามอาจูมากับโอป้าอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วคราวหน้าเราจะมาตอบคำถามกันอีกค่ะเราจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนนะคะจะต้องมีคำถามเกิดขึ้นเว้ยซึ่งเป็นคำถามที่เขาเนี่ยตอบไปแล้วนะคะใน Q&A 1 กับ 2ทุกคนไปดูได้นะคะคือ ทำไมพี่ถึงชื่ออาจูมาคะชื่อน้ำหนึ่งหรือชื่ออาจูมาคะพี่ไม่รู้เหรอว่าอาจูมาแปลว่าป้า ทุกคนไปหาคำตอบได้เลยนะคะที่ Q&A 1 กับ 2ทุกคนก็จะรู้คำตอบนั้นนะคะ ไปดูเอา ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขากับทัศน์อีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคนตอนนี้นะคะเขากำลังจะมีแบรนด์ใหม่ด้วยชื่อว่า Miss Rainbow ติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย ขายก่อน